คลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการจัดการข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าคงคลังแล้วก็เรคคอร์ดการขายโดยใช้ตัว Power Pivot ข้อมูลของเรานะครับเรามีอยู่ตารางหนึ่งตารางนี้โดยที่มี Date In ก็คือวันเข้ารับสต็อกวันรับเข้าสต็อกนะครับวันรับสินค้าเข้าสต็อกแล้วก็มีตัว Product ระบุว่าเป็นแพ็กเกจเบอร์อะไรน้ำหนักของแต่ละแพ็กเกจจากนั้นในวันขายนะครับเราจะบุชื่อลูกค้าแล้วก็ Date Out ว่าขายไปวันไหนเรคคอร์ดของเรามีตารางนี้ตารางเดียวนะฮะ ข้อมูลที่เป็น blank อยู่ลักษณะนี้ก็คือข้อมูลที่ยังอยู่ในสต็อกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ถูกขายทีนี้จากข้อมูลชุดเนี้ยเราจะสร้างรีพอร์ตโดยใช้ตัว Power Pivot รีพอร์ตจะออกมาได้หลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นตัวนี้จะบอกว่าสต็อกณสิ้นเดือนแต่ละเดือนนะครับของแต่ละสินค้านั้นจะมีจำนวนเท่าไหร่บ้างแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะบอกว่าสต็อกคงเหลือนะครับของแต่ละสินค้าในแต่ละเดือนนั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างโดยระบุเป็น Package Number ได้เลยแล้วก็อีกรีพอร์ตหนึ่งนะครับที่จะทำตัวอย่างให้ดูก็คือจะเป็นเรคคอร์ดการขายว่าในแต่ละเดือนนั้นขายลูกค้าอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลูกค้าแต่ละรายซื้อ Product อะไรบ้างเรามาดูกันครับว่าทำยังไงได้ ก่อนอื่นนะครับจากตารางนี้นะครับเราจะ Import ข้อมูลเข้าไปในตัว Power Pivot ก่อนเราคลิกที่แถบเครื่องมือ Power Pivot ตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะมี Add to Data Model เราคลิกเข้าไปเลยหน้านี้นะครับเราจะเข้ามาสู่ Data Model แล้วเราจัดข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะวันที่นะครับที่มันเข้ามาเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามันเป็นวันที่แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันนะครับเราจะเอาวันที่อย่างเดียวเวลาเราจะไม่เอาตรงนี้เราไม่เอาดังนั้นเราจะไปปรับ format กันนะครับโดยที่เราจะไปที่ตัว format ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็เลือกเป็นวันที่อย่างเดียวไม่เอาเวลาคอลัมน์ date out ก็เช่นกันนะครับ เราเลือกวันที่อย่างเดียวเราไม่เอาเวลาอ่าได้แล้วนะข้อมูลของเราที่เราต้องการทีนี้การสร้างตัว Power Pivot นะครับทางที่ดีเราควรจะมี Date Table นะครับเอาไว้สำหรับอ้างอิงแล้วก็การเขียน Measure ต่างๆที่เกี่ยวกับวันเวลาอะไรต่างๆวิธีการสร้าง Date Table นะครับเราจะไปที่ตัว Design นะครับแล้วมันจะมี Date Table อยู่ เราคลิกที่ Date Table แล้วก็ New เมื่อเราคลิก Create Date Table ออกมานะครับมันจะมีชีตชื่อ Calendar แล้วก็ข้อมูลก็จะเป็นวันที่ออกมาลักษณะนี้นะครับมันจะ generate ให้เองเรามาปรับรูปแบบกันนิดหนึ่งนะฮะคอลัมน์แรกนะครับรูปแบบตอนนี้มันมีวันที่ติดอยู่แล้วก็มีเวลาด้วยตรงนี้นะฮะเราจะไม่เอาเวลานะครับผมขอปรับ Format ตัวนี้นิดหนึ่งไปที่ Home แล้วก็ Format เราเลือกเอาวันที่อย่างเดียวแล้วก็ Day of Week ตรงนี้นะครับผมไม่ใช้ผมคลิกขวาแล้วก็ Delete Column Day of Week Number ตรงนี้เราก็ไม่เอานะครับ Delete ทิ้งส่วนคอลัมน์ Month Number ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นิดหนึ่งเป็น Month Num นะครับเวลาอ้างอิงสูตรจะได้ดูง่ายๆแล้วก็ Month ตรงนี้นะครับคอลัมน์ Month ตอนนี้มันระบุเป็นชื่อเดือนเป็นชื่อเต็มอยู่เพราะว่าโค้ดตรงนี้นะครับมันเป็น M4 ตัวผมอยากเอาชื่อเดือนเป็นชื่อย่อนะฮะผมเอาเป็น M3 ตัวแล้วก็ Enter แล้วก็ตัวนี้ผมแก้นิดหนึ่งนะครับปีผมจะเปลี่ยนเป็นปีแสดงแค่2หลักพอเราได้ข้อมูลลักษณะนี้แล้วทีนี้
ชื่อเดือนตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรมันเลยนะครับแล้วเราไปแสดงผลในตัว pivot table มันจะรันข้อมูลตามตัวอักษรนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัว A นั่นหมายความว่าออกัสมันจะขึ้นเป็นมาเป็นเดือนที่1ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้มันรัน number นะครับ January เป็นเดือนแรกแล้วก็ December เป็นเดือนสุดท้ายเราต้องอ้างอิงตัวมันนำตรงนี้นะฮะเราจะอ้างอิงบอกว่าคอลัมน์นี้นะครับเราจะ sort by คอลัมน์แล้วก็ sort by คอลัมน์ชื่อมันนำแบบนี้แล้วก็กดโอเคอ่าตอนนี้เราเตรียมข้อมูล Calendar เสร็จแล้วนะฮะตัวแท็บ Calendar ตัวนี้เราไปที่ Diagram ตัวนี้นะครับ Diagram View เพื่อเราจะสร้างความสัมพันธ์ของตารางกันขึ้นมาตอนนี้ตารางของเรามีอยู่2ตารางนะครับก็คือตาราง Calendar แล้วก็ตาราง Transaction ตาราง Calendar นะครับ Date Hierarchy ผมขอ delete ก่อนผมไม่เอานะผม delete ก่อนทีนี้2ตารางเนี้ยมันต้องมีความสัมพันธ์กันถามว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะฮะมันจะสัมพันธ์กันโดยคอลัมน์ชื่อ Date นี่มันเป็นวันที่ Date in แล้วก็ Date นะตัวนี้สัมพันธ์กันดังนั้นเราจะโยงความสัมพันธ์กันโดยที่คลิกที่ Calendar ตัวนี้นะครับแล้วก็ลากมาที่ Date in แบบนี้มันจะเกิดลูกศรแบบนี้ขึ้นมานะฮะตัวนี้ซึ่งมันจะบอกว่าความสัมพันธ์ลักษณะเนี้ยเป็น one to many นะฮะก็คือ one หมายความว่าฝั่ง Calendar ตัวเนี้ยข้อมูลจะเป็น unique นะฮะคอลัมน์นี้จะเป็น unique จะไม่มีข้อมูลซ้ำส่วน transaction นะครับคอลัมน์ที่เป็น date in อาจจะมีวันที่ที่ซ้ำกันได้เพราะว่าสินค้าที่ขายในแต่ละวันนะครับอาจจะมีหลายรายการได้ เราสร้างความสัมพันธ์ของ2ตารางเสร็จแล้วทีนี้ date out ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการสร้าง measure เกี่ยวกับ date out ด้วยดังนั้น date out ต้องสร้างความสัมพันธ์กับ date ด้วยแต่สังเกตว่าตัว date out นะฮะมันความสัมพันธ์จะเป็นเส้นประเพราะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น optional นะฮะถ้าเกิดว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวกับ date out ใน measure เราต้องใช้ตัว measure ชื่อ use relationship นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่สร้าง measure อีกทีหนึ่งตอนนี้เราเตรียมข้อมูลนะครับ data model ของเราเสร็จแล้วเราปิดหน้านี้ไปก่อนเรามาสร้าง measure กันตัวแรกนะครับผมจะสร้างคอลัมน์ที่เป็น in นะครับก็คือหมายความว่าตัว in stock นะครับเรามีจำนวนกิโลอยู่ตรงนี้เราต้องการรู้ว่าในแต่ละวันนะครับมีสต็อกเข้ามาจำนวนเท่าไหร่บ้างผมมาอยู่ที่หน้านี้ดีกว่าเราคลิกที่แถบตัว power pivot นะครับแล้วก็ไปที่ measure คลิกที่ new measure นะฮะจะมี pop up ขึ้นมาตัวหนึ่งตอนนี้เรากำลังจะเขียนสูตรที่เรียกว่าเป็น DAX นะฮะเป็นภาษา DAX นะฮะ DAX เราจะเขียนบนเทเบิลชื่อ transaction นะครับมันจะมี2เทเบิลมี calendar กับ transaction เราเลือกชื่อ transaction นะครับ measure name นะครับผมตั้งชื่อเป็น in จากนั้นตัวสูตรที่เราจะเขียนนะครับเราจะ sum โดย sum ตัวคอลัมน์กิโลปิดวงเล็บแล้วก็ลักษณะข้อมูลนะครับจะเป็น number เราเลือกที่ whole number ของเราไม่มีทศนิยมแล้วก็ขอใส่คอมมาด้วยกดโอเคตอนนี้เราสร้าง measure ชื่อ in แล้วเรามาลองดูผลลัพธ์กันนิดหนึ่งผมไปที่ insert นะครับ pivot table แล้วก็เลือก form data model กดโอเคเราจะเลือกสร้าง pivot table ตัวนี้แล้วทีนี้เราจะเลือกตัวคอลัมน์เป็นโรนะฮะโรผมเลือกเป็นเดือนมันอยู่ตรงนี้
จากนั้นตัว in ที่เราสร้างไว้ผมใส่เข้าไปมันก็จะได้ยอด in ของแต่ละเดือนสังเกตว่าข้อมูลคอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้นะครับข้อมูลตรงกันเราได้ in แล้วทีนี้เราจะสร้าง out บ้างสร้าง out นะครับผมจะขอเข้าไปที่ตัว Data Model นะครับจะลองสร้างอีกวิธีหนึ่งผมไปที่ Power Pivot นะครับแล้วก็ Manage ตรงนี้มันจะเปิดขึ้นมาเป็นหน้านี้นะฮะอ่าที่แถบ Transaction สังเกตว่าสูตรที่เราเขียนเอาไว้เมื่อสักครู่มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะฮะดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่เราจะเขียนได้ก็คือเราจะเขียนสูตรที่ตรงนี้ได้นะฮะผมคลิกที่เซลล์นี้ไว้นะครับแล้วผมขึ้นมาเขียนสูตรตรงนี้ผมจะตั้งชื่อ measure ว่า out นะฮะแล้วก็ colon เท่ากับ out นะครับเราจะคำนวณลักษณะเดียวกับ in เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวความสัมพันธ์ของtable calendar กับตัว table ของ transaction นะครับมันเป็น optional อยู่ดังนั้นผมจะต้องใช้ตัว calculated ช่วยนะครับผมพิมพ์ calculated จากนั้นผมจะ sum กิโลนะครับ kg sum ตัวกิโลจากนั้นตัวฟิลเตอร์นะครับผมจะสั่งบอกว่าผมจะ use relationship นะครับโดยเราจะอ้างความสัมพันธ์ของตัวที่เราสร้างไว้ก็คือตัว calendar date นะฮะคอลัมน์ calendar date กับอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือ table transaction เป็นคอลัมน์ชื่อ date out ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปิดวงเล็บจากนั้นนะครับเราไปที่ design ไปที่ Home นะฮะเราปรับตัว Format ตรงนี้ได้นะฮะ Format ผมปรับเป็นตัว whole number แล้วก็ใส่คอมมาด้วยตัวนี้เป็น date out นะฮะแล้วก็ปิดหน้านี้ไปเรามาดู date out กันผมคลิกเลือก out ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามันมีข้อมูล out มาแล้วแต่ว่า out ตอนนี้ข้อมูลมันไม่ตรงกับที่เราต้องการสังเกตว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือมันมีตัว blank ตรงนี้ติดอยู่410นะฮะถามว่า blank มาจากไหน blank มาจากตรงนี้นี่ท่อนนี้นะครับ410เท่ากันเลยดังนั้นเราต้องกรองท่อนนี้ออกไปนะครับเราจะขอกลับเข้าไปแก้สูตรนิดหนึ่งนะฮะแก้สูตรนะครับผมจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ผมใช้ measure ตัวนี้นะครับ manage measure จากนั้นเลือก out แล้วก็ edit ที่ out นะครับผมจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปผมลบวงเล็บปิดท้ายออกไปก่อนแล้วก็คอมมานะครับเราจะอ้างอิงที่ตัว transaction นะครับ date out เราจะบอกว่าจะเอาข้อมูลที่ไม่เท่ากับ blank แบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดวงเล็บกดโอเค close ไปเราได้ข้อมูลตามต้องการละมี in มี out ละอ่าทีนี้สิ่งถัดมาที่เราจะทำก็คือเราจะสร้างตัว begin กับ end เรามาดูคอนเซปต์กันนิดหนึ่งนะครับการสร้าง begin กับ end สมมุติว่าเรามีตารางข้อมูลอยู่เป็นตารางนี้นะฮะมีวันที่รันไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่1รันไปเรื่อยๆแล้วก็มีข้อมูล in out แล้วก็มี end หน้าตาเป็นแบบนี้เรียกว่าเป็น balance stock ที่เราเห็นกันทั่วๆไป
สมมุติว่าเราต้องการหายอดเอ่อ begin นะของ period นี้ period วันที่4ถึง7ถามว่า begin คือเท่าไหร่ยอด begin ก็คือ20ถูกไหมฮะเพราะว่า begin ก็คือปลายงวดของงวดก่อนหน้าปลายงวดของงวดก่อนหน้าคือวันที่3ก็คือ20มันก็จะยกยอดมาเป็น begin ตรงนี้ส่วน end balance นะครับของงวดวันที่4ถึง7ก็คือ10อ่าดังนั้นตัว period นี้นะครับ4ถึง7ยอด begin ก็คือ20แล้วก็ end คือ10ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะเขียนโลจิกในการทำตัว DAG measure กันยังไงสังเกตดูนะครับเอา begin ก่อน begin เลข20นะครับมาจากไหนเรามี in แล้วก็มี out นะครับเราลองซ้ำก้อนนี้ดูเท่ากับ20เลยอยู่ตรงนี้นะฮะเท่ากันเลยนั่นหมายความว่ายอดตั้งต้นนะครับ begin ของตัว period นี้มันก็จะคือมันก็คือนะครับการ sum ตัว in out นะครับรวมกันแล้วก็ระบุเงื่อนไขโดยที่วันที่นะฮะเราจะเอาน้อยกว่าวันที่ที่เป็นค่ามินของก้อนนี้วันที่ก้อนนี้นะครับค่ามินมันอยู่ที่4วันที่4ดังนั้นวันที่ที่น้อยกว่าค่ามินก็คือวันที่3แล้วเราก็จะซัมช่วงนี้ออกมานะฮะก็จะได้ค่าเป็น20ในทางกลับกันนะครับค่า max เกิดจากอะไรค่า max ของ period นี้นะครับขอโทษครับไม่ใช่ค่า max ค่า end balance นะครับยอดปลายงวดของช่วงนี้นะครับวันที่4ถึง7คืออะไรคือเลข10เลข10มาจากไหนก็คือมาจากการซ้ำก้อนนี้3ได้10ตรงกับตรงนี้พอดีนะฮะนั่นหมายความว่าปลายงวดนะครับ end balance มันก็คือการซ้ำข้อมูล date in กับ out รวมกันนะครับโดยที่มีเงื่อนไขว่าเจ้าตัวเอ่อค่า max นะของช่วงข้อมูลเนี้ยก็คือวันที่7นะฮะซ้ำให้อยู่ในช่วงที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ max มันก็จะซ้ำมาถึงช่วงนี้นะ ดังนั้นเราจะเอาโลจิก2เรื่องนี้ไปเขียนตัว begin แล้วก็ end balance นะฮะเรากลับมาที่หน้านี้นะฮะผมคลิกที่ new measure นะครับแล้วก็ผมระบุว่าเป็นเอ่อผมสร้างเป็น measure movement ก่อน movement นะครับผมจะระบุว่ามันคือ in แล้วก็ลบ out เพราะว่า out เมื่อกี้ของเรามันมีค่าเป็นบวกอยู่นะฮะ in ลบ out เป็น number แล้วก็เป็น whole number อ่าตัวนี้เราได้ละ movement นะ movement เดี๋ยวเรายังไม่เอาออกไปก่อนทีนี้ถัดมานะครับผมขอ new measure อีกรอบหนึ่งผมจะสร้างเป็น begin ละนะฮะ begin ยอด begin นะครับก็คือการคำนวณเจ้าตัว measure movement ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ซึ่งตัว movement เนี้ยมันก็คือตัว in บวก out นะครับจากนั้นเงื่อนไขเราจะบอกว่าเราจะดึงตารางของตัวcalendar นะครับหรือ date table เราออกมาเราจะระบุว่า calendar นะฮะทีเนี้ยถ้าเราระบุลอยๆแบบเนี้ยเวลาเราสร้างตัวสไลเซอร์นะครับมันจะมีผลกับตัว Table Calendar ตัวนี้ด้วยแต่ว่าเราไม่อยากให้สไลเซอร์มีผลนะฮะกับตัวตารางนี้ดังนั้นเราจะใช้ตัว Measure all ครอบไว้นะฮะแบบนี้แล้วก็ถัดมา
เราจะระบุเงื่อนไขว่าตัว calendar date ตัวนี้นะครับจะน้อยกว่าค่ามินของตัวนี่ movement ของเราตัว calendar date นี่ตัวนี้แล้วก็ปิดวงเล็บ min ปิดวงเล็บตัว filter แล้วก็ปิดวงเล็บของ calculate นะฮะแล้วก็เราไปที่ number ผมปรับเป็น whole number ไว้แบบนี้กดโอเค begin มาแล้วนะฮะยอดตรงไหมนี่ตรงนี้ begin นะฮะข้อมูลตรงกันทีนี้ตัวของ n นะฮะจะสร้างลักษณะเดียวกันผมไปที่ manage measure ก่อนแล้วผมไปที่ begin นะครับผม copy แท่งนี้มาทั้งแท่งเลยแล้วก็ผมไป new measure แปะลงไปก่อนตัวนี้ผมจะสร้างเป็น n ละทีนี้ n เงื่อนไขของเราจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับค่า max แบบนี้นะฮะข้อมูลอื่นเหมือนเดิมหมดเราเปลี่ยนเป็น whole number แล้วก็ใส่คอมมาเราได้ค่ามาละ begin in out แล้วก็ end นะฮะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วเรามาดูการสร้างรีพอร์ตแบบนี้มั่งตัวนี้นะครับเป็นรีพอร์ตที่แยกตามตัวสินค้าแล้วก็รายเดือนนะครับเป็นยอด N ผมไปที่ insert แล้วก็ pivot table from data model ตัวนี้นะฮะกดโอเคเราจะเลือกตัว product ขึ้นมาก่อนแล้วก็เดือนนะครับ month จากนั้น end stock นะครับผมเลือก end ได้ข้อมูลมาแล้วนะฮะเรามาดูรีพอร์ตถัดมารีพอร์ตนี้นะฮะจะบอกยอดสต็อกในแต่ละเดือนนะครับซึ่งจะบอกเป็นลายแพ็กเกจนัมเบอร์เลยเราลองทำกัน insert นะครับเหมือนเดิมไปที่ form data model แล้วก็โอเคจากนั้นเราเลือก product นะครับ column product แล้วก็ package number แล้วก็ n จากนั้น report นะครับเราปรับดีไซน์นิดนึงเราปรับเป็น tabular form ได้แบบนี้แหละผมคลิกขวานะครับแล้วก็ตัว pivot table option ผมติ๊กที่ตรงนี้ auto fit column ตัวนี้นะครับผมเอาออกก่อนเวลา refresh ความกว้างคอลัมน์จะได้เหมือนเดิมเราอยากได้สไลเซอร์ด้วยเราเพิ่มสไลเซอร์นะฮะตัวนี้สไลเซอร์เป็นสไลเซอร์เดือนนะฮะเราเลือกเดือนกดโอเคปรับสไลเซอร์นิดหนึ่งนะฮะเอาสีเข้มๆหน่อยแล้วก็จำนวนคอลัมน์ผมเอาเป็น3คอลัมน์เราได้ข้อมูลแล้วทีนี้สังเกตนะฮะว่าเดือนมาร์ชนะครับข้อมูลมันปกตินะไม่มีอะไรแต่พอเดือนเอพริลปุ๊บข้อมูลมันกลายเป็นว่าถุงนะครับแพ็กเกจที่ถูกขายไปแล้วมันยังโชว์แพ็กเกจนัมเบอร์แต่ยอดมันโชว์เป็นศูนย์ทีนี้เราไม่อยากโชว์แบบนี้นะฮะเราอยากจะโชว์เฉพาะสต็อกที่มีเหลือจริงๆนะฮะเฉพาะแบบนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสร้าง measure ใหม่นะฮะผมไปที่ data นะครับเอ่อขอโทษครับเดี๋ยวไปที่นี่ power pivot แล้วก็ measure แล้วคลิก new measure นะครับผมจะตั้ง measure ใหม่นะฮะเป็นตัว end stock
ทีนี้เงื่อนไขของเรานะครับตัว end stock อะเราจะบอกว่าถ้านะครับตัว end stock นั้นน่ะมันมีค่ามากกว่า0ถึงจะเอาตัว end stock มาคำนวณนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องเอามานะฮะแล้วเราก็กดวงเล็บปิดนะฮะแล้วก็เซตนิดหนึ่งเป็น whole number แล้วก็โอเคอ่าทีนี้ผมเอาตัว end stock ไว้อย่างเดียวนะฮะเราได้ละตัว subtotal เราไม่เอานะฮะติ๊กออกดีกว่าแบบนี้เราก็จะได้สต็อกสิ้นเดือนนะฮะของแต่ละ Product โดยที่ไม่มีค่าเลขศูนย์แล้วเราลองดูอีกสักรีพอร์ตหนึ่งนะครับรีพอร์ตยอดขายผม insert แล้วก็ pivot table from data model กดโอเครีพอร์ตยอดขายนะครับมีชื่อลูกค้าเราเลือกชื่อลูกค้ามี Product นะครับเราเลือก Product แล้วก็การขายนะครับก็คือยอด out เราเลือกยอด out เดือนนะครับเราเลือกที่ตัวนี้เดือนเป็นมันนี่แล้วก็เพิ่มสไลเซอร์นะครับ insert slicer ชื่อเดือนสไลเซอร์ผมปรับนิดหนึ่งเอาเป็น3คอลัมน์แบบนี้สมมุติว่าเลือกเป็นเดือน April นะฮะก็จะโชว์เฉพาะของเดือน April เดือนเมษเดือนจูนแบบนี้เลือก2เดือนก็ได้นะฮะกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกเดือนรีพอร์ตออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับตัวการใช้ Power Pivot ในการสร้างรีพอร์ตต่างๆสังเกตว่าบนชีตจะไม่มีสูตรอะไรเลยสูตรจะอยู่ที่ตัว DAX อย่างเดียวแต่ว่าความลำบากก็คืออาจจะต้องไปเรียนเรื่องของการเขียนสูตร DAX เบื้องต้นนิดหนึ่งนะฮะ เจ้า Power Pivot นะครับนอกจากมันจะเอาข้อมูลมาแสดงเป็น Pivot Table แบบที่แสดงในคลิปนี้แล้วนะครับมันยังสามารถทำเป็นกราฟต่างๆได้ด้วยนะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้งานกันดูแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ